โอ้หมูครับหมูดึงครับดึงครับอยู่บนนี่ดึงครับดึงโอ้อยู่บนแอมบุกคือเด้อครับโอ้ยอยู่เห็นมันนะมันหาสิเอามันยังไงนะครับเห็นไหมครับคุณน่ะว่าครับผมอะไรครับอยู่ขันเด็ดหักเลยครับง้อปะเนี่ยโอ้ลมครับมาอะไรครับก่อนกลับบ้านพอดีขี่รถผ่านครับเห็นเราสิกลับขี่รถกลับพอดีเห็นปลาไหลตัวนี้ครับเบ็ดเห็นเบ็ดข้างนี้โก้งข้างนงอยู่ไปจอดรถเบิ้งครับโอ้ได้ปลาไหลนี่ครับก่อนกลับโอ้พอดีนี่ครับตัวเป็นไงครับเบิ้งลูกคนน่ะโคตรปลาไหลสายงาออกนะครับโอ้ในตอนขึ้นมามืนครับใส่ระเบิดผมหน่อยอ๋อนี่ครับดีเลยกินเลิกบอกฮะโอ้กินหมดเลิกออกได้ครับสำเนียครับขี่รถผ่านมาพอดีครับกำลังสิกลับเห็นเบ็ดโกงคุณนงดูครับกลับดีแล้วครับวันนี้ครับขอตัวนี้ก่อนจะสิกลับแล้วครับครับขอบคุณครับ